ไปเป็นหมวดที่6นะคะหมวดที่6จะเป็นในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยก่อนหลัง30วันนะคะซึ่งมันก็หมายความว่าก่อนที่เรานะคะจะเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะเราเดินทางไปตรวจวินิจฉัยโรคนะคะก่อนที่เรานะคะจะเข้ารักษาตัวนะคะภายใน30วันนะคะต้องภายใน30วันเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะจ่ายตามจริงนะคะแล้วก็ถ้าหลังจากที่เรานะคะตรวจวินิจฉัยเสร็จแล้วเข้าแอดมิดในโรงพยาบาลนะคะคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะแล้วคุณหมอนัดตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าการติดตามอาการหรือการ follow up นะคะต้องอยู่ภายใน30วันนะคะอันนี้ก็คือก็เหมาจ่ายตามจริงนั่นเอง